บัตรประชาชนเนี่ยเป็นเอกสารที่สำคัญที่สุดเลยนะครับที่ใช้ยืนยันว่าเราเป็นคนไทยแต่ลองคิดดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าบัตรนี้เนี่ยดันไปอยู่ในมือของคนต่างชาติแบบผิดกฎหมายวันนี้เราจะมาเจาะลึกปัญหานี้กันครับปัญหาการทุจริตที่มันสั่นคลอนไปถึงรากของความมั่นคงของประเทศเราเลยคำถามสำคัญเลยก็คือเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงกระบวนการที่มันดูซับซ้อนต้องผ่านหน่วยงานราชการเนี่ยมันถูกเจาะเข้าไปได้ยังไงจนคนต่างชาติมีบัตรประชาชนไทยได้เอาละครับมาหาคำตอบกันต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะแต่มันเป็นปัญหาที่แบบอย่างรากลึกมานานมากๆแล้วคือที่น่าสนใจก็คือว่าถึงแม้หน่วยงานอย่างปปชหรือปปทเนี่ยเขาจะมีการดำเนินคดีเรื่องพวกนี้อยู่เรื่อยๆเลยนะแต่เรื่องกลับไม่ค่อยเป็นข่าวใหญ่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันเท่าไหร่มันเหมือนเป็นกระบวนการที่ทำกันเงียบๆอยู่ใต้ดินมาตลอดเลยครับเพื่อให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับเราจะลองไปดูเคสที่เกิดขึ้นจริงๆกันเป็นเรื่องเล่าจากพื้นที่ชายแดนที่จะทำให้เราเห็นเลยว่าการทุจริตที่เราพูดถึงเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงในชีวิตจริงเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ว่าการอำเภอแห่งหนึ่งครับในจังหวัดชายแดนเลยที่เนี่ยมันมีเครือข่ายทุจริตที่ตั้งขึ้นมาเป็นระบบเลยนะเพื่อทำบัตรประชาชนให้กับคนต่างชาติโดยเฉพาะเอาละครับมาดูกันทีละสเต็ปเลยว่าเขาทำกันยังไงสเต็ปแรกเลยคือคนต่างชาติเนี่ยจะไปติดต่อในหน้าในพื้นที่ก่อนพอได้เรื่องแล้วสเต็ปที่2ในหน้าก็จะใช้เส้นสายที่ตัวเองมีกับเจ้าหน้าที่ข้างในอำเภอแล้วก็มาถึงตัวละครสำคัญเลยครับในสเต็ปที่3ก็คือมีปลัดอำเภอคนหนึ่งที่คุมงานทะเบียนอยู่เป็นคนอำนวยความสะดวกทั้งหมดและสุดท้ายปึ้งบัตรประชาชนไทยก็ถูกออกให้กับคนที่ไม่ใช่คนไทยอย่างเป็นทางการเลยเห็นไหมครับว่าเขาทำกันเป็นทีมเวิร์กเลยแล้วจุดที่มันพีคที่สุดก็คือตรงนี้แหละครับมันมีเจ้าหน้าที่ระดับปลัดอำเภอเลยนะที่กุมอำนาจทุกอย่างไว้ในห้องทะเบียนได้เพราะอะไรนะเหรอครับก็เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยหัวหน้าตัวจริงเขาป่วยพอดีโอ้โหปลัดคนนี้เลยคุมเกมได้ทั้งหมดเลยแล้วในวงในเนี่ยเขารู้กันหมดเลยว่าถ้าจะทำเรื่องแบบนี้ต้องผ่านคนนี้เท่านั้นพอเห็นเรื่องจริงมาไปแล้วทีนี้เรากลับมาดูที่ตัวกฎหมายกันบ้างดีกว่าครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายเขาว่ายังไงใครกันแน่ที่มีสิทธิ์ทำบัตรประชาชนไทยได้เรื่องนี้เนี่ยกรมการปกครองเขาชี้แจงไว้ชัดเจนเลยนะครับมีข้อกำหนดทางกฎหมายที่เข้มงวดมากๆเลยสำหรับคนที่จะมาทำบัตรประชาชนและนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับกฎหมายเขียนไว้ชัดเป๊ะๆเลยนะว่าคนที่จะมีบัตรประชาชนไทยได้ต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยเท่านั้นย้ำนะครับว่าต้องมีสัญชาติไทยเท่านั้นไม่มีข้อยกเว้นไม่มีต่อรองครับในพรบการทะเบียนราษฎรเนี่ยเขาระบุคุณสมบัติไว้เลย3ข้อเป๊ะๆนะครับข้อแรกต้องมีสัญชาติไทยอันนี้สำคัญสุดข้อ2คือต้องมีอายุระหว่าง7ถึง70ปีแล้วก็สุดท้ายต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านคือทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้ชัดเจนมากๆแล้วถ้าเกิดมีคนฝ่าฝืนล่ะทำผิดกฎหมายข้อนี้บทลงโทษมันจะหนักแค่ไหนเรามาดูกันต่อเลยในตารางนี้จะเห็นชัดเลยครับมันมีความผิดหลักๆอยู่2แบบนะแบบแรกคือไม่มีสัญชาติไทยแต่ดันไปยื่นขอทำบัตรอันนี้โทษจำคุก 1-5 ปีแต่ถ้าเป็นแบบที่2คือไปปลอมแปลงบัตรประชาชนเลยอันนี้โทษหนักขึ้นไปอีกครับจำคุก 1-10 ปีเลยทีเดียวจะเห็นได้เลยนะครับว่ากฎหมายมองว่าการปลอมแปลงเนี่ยเป็นเรื่องที่ร้ายแรงกว่าการยื่นคำขอเท็จมากๆโทษนี่คือหนักกว่าการเป็นเท่าตัวเลยทั้งจำคุกทั้งค่าปรับถ้าเป็นแค่ยื่นคำขอเท็จนะค่าปรับสูงสุดก็ 100,000 บาทครับแต่ถ้าถึงขั้นปลอมแปลงบัตรเมื่อไหร่ค่าปรับพุ่งไปถึง 200,000 บาทเลยครับโหเห็นเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงจริงๆเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็พาเรามาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญมากเลยนะครับว่าในเมื่อบัตรประชาชนที่เป็นเหมือนรากฐานของการยืนยันตัวตนมันถูกทุจริตจนสั่นคลอนได้ขนาดนี้แล้วเราจะไปเชื่อมั่นกับอะไรได้อีกล่ะครับนี่เป็นคำถามที่น่าคิดจริงๆ